काही म्हणा की त्याป้าชุดพี่ติดรถได้เท่าไหร่อ่ะทิ้งช่วงเลยมันบอกว่าไปซื้อที่ลาซาด้าหรือช้อปปี้หลังดูฝาก
สีเข่าได้หลายแล้วสีเข่าก็ตอนแรกนะจริงๆอะมันนี่ก็ลงกันอะไรดอกมือเลยเอาเจ้าตัวให้อย่างนั้นได้แย้มได้บูสิมีโอกาสก็ยัง